นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องความลับของกษัตริย์หน้ากากเหล็กแห่งเยรูซาเล็มกันค่ะสวัสดีค่ะวิจัยชาแนลพอยต์วิวค่ะไหนใครเคยเห็นภาพนี้ในอินเทอร์เน็ตบ้างหรือว่าใครเคยดูหนังแล้วเห็นภาพนี้บ้างคะเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับภาพนี้นะเป็นภาพของกษัตริย์คนหนึ่งที่ใส่หน้ากากเหล็กทั้งหมดเลยแล้วก็มีผ้าคลุมแบบแทบทั้งตัวเลยนะคะคนนี้หลายคนรู้จักหน้าแต่ว่าไม่รู้ชื่อแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนค่ะจริงๆแล้วเขาเนี่ยนะคะคือกษัตริย์บอลวินที่4แห่งเยรูซาเล็มซึ่งเป็นกษัตริย์ชื่อดังเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆในช่วงเวลาสงครามครูเสดค่ะประเด็นก็คือบอลวินที่4เนี่ยเขามีความลับของเขาซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่มากในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะว่าแต่สรุปแล้วบอลวินที่4เนี่ยเขามีความลับอะไรและวีรกรรมของเขามีอะไรทำไมเขาจะต้องใส่หน้ากากเหล็กทำไมคนถึงแบบจดจำเขาได้วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยใครที่ติดตามเรื่องราวจาก Point of View เคยอยากไปเห็นสถานที่จริงที่เรื่องราวเหล่านั้นเกิดไหมคะเรามี Point of View on Tour แล้วค่ะคอนเซ็ปต์ของ Point of View on Tour เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระณสถานที่จริงที่มันเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องการสร้างพีระมิดอียิปต์ไปจนกระทั่งถึงตำนานอนาโตเซียที่รัสเซียเลยค่ะจากประเทศไหนก็รับรองว่าสนุกและได้สาระแน่ๆนะคะส่วนคอนเซปต์การเดินทางของเราง่ายๆเลยค่ะกินหรูอยู่สบายวิวอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้เราจะพักโรงแรมระดับท็อปของแต่ละประเทศที่เราไปกินอาหารอร่อยๆเพราะว่าวิวเป็นคนเลือกกินค่ะทุกคนถ้าวิวกินได้ทุกคนกินได้แน่นอนใครที่สนใจจะไปออนทัวร์กับวิวนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage Point of View เลยค่ะสนใจทริปไหนรีบจองนะคะมีจำนวนจำกัดมากจริงๆเต็มหมดอดนะแล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกันนะคะปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะคุ้นกับภาพนี้ของกษัตริย์บอลวินที่4จากเรื่อง Kingdom of Heaven ใช่ไหมที่เป็นหนังนะคะกษัตริย์บอลวินที่4เนี่ยนะคะมีตัวตนจริงค่ะอยู่ในช่วงสมัยศตวรรษที่12ก็คือช่วงของสงครามครูเสดนั่นแหละซึ่งสงครามครูเสดถ้าใครจำกันได้จากที่วิวเคยเล่าก็คือเป็นสงครามที่มีการแย่งกรุงเยรูซาเล็มการมีการรบกันระหว่างฝั่งศาสนาคริสต์กับฝั่งศาสนาอิสลามใช่ไหมคะทีนี้ในช่วงเวลาที่บอลวินที่4ขึ้นครองราชย์เนี่ยตอนนั้นเยรูซาเล็มอยู่ภายใต้การปกครองของชาวคริสต์เนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นบอลวินจะไม่ใช่กษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มนะคะแล้วมุสลิมก็มีความพยายามจะแบบยึดคืนอยู่ทีนี้ตอนนั้นมันมีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของมุสลิมชื่อว่าซาลาดินนี่เป็นกษัตริย์มุสลิมชาวเคิร์ดคือมุสลิมก็มีหลายกลุ่มนะคะวันนี้เราจะพูดในมุมของศาสนาคริสต์เกือบจะ 100% เลยเราจะไม่ได้พูดไปแตะในมุมของศาสนาอิสลามเลยนะเพราะว่ากษัตริย์บอลวินที่4เนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ของฝั่งคริสต์นะคะดังนั้นถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าทำไมแบบเทไปทางนี้เพราะว่าคลิปนี้เราพูดถึงคนฝั่งนี้เนาะถ้าสมมติว่ามีคลิปหน้าเราพูดถึงกษัตริย์ที่ไปทางมุสลิมเราก็จะไปเททางนั้นแทนนะคะใดๆก็ตามค่ะกลับมาที่เรื่องของบอลวินที่4ต้องบอกว่ากษัตริย์บอลวินที่4เนี่ยนะคะในช่วงสงครามครูเสดเนี่ยอาจจะมีคนพูดถึงเยอะบ้างน้อยบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเราพูดถึงในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยนะเรื่องราวของกษัตริย์บอลวินที่4เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่านี่คือหนึ่งในนักรบที่กล้าหาญมากๆและเป็นหนึ่งในคนที่สามารถต่อสู้ได้แบบเก่งมากๆในการป้องกันกรุงเยรูซาเล็มจากการยึดครองของฝั่งมุสลิมค่ะแต่ประเด็นก็คือภายใต้ความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์บอลวินที่4เนี่ยนะเขามีความลับใหญ่มากๆข้อหนึ่งซ่อนอยู่ชนิดที่ว่าถ้าสมมติว่าเรื่องนี้หลุดออกไปเนี่ยนะโอ้โหคนจะต้องรังเกียจเขามากๆแน่ๆเลยความลับข้อนั้นของเขานะคะก็คือเขาเป็นโรคเรื้อนค่ะทุกคนซึ่งโรคเรื้อนเนี่ยนะทุกวันนี้เราอาจจะได้ยินชื่อน้อยลงเราอาจจะได้ยินแค่ว่ามีคนล้อกันบ้างอะไรบ้างพูดถึงสัตว์บ้างแต่เราไม่ค่อยพูดถึงคนที่เป็นโรคเรื้อนแล้วนะคะโรคเรื้อนเนี่ยนะคะเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนึงค่ะซึ่งมันจะทำให้คนที่ติดเชื้อแบคทีเรียตรงนี้ได้รับผลกระทบต่อเส้นประสาทบริเวณผิวหนังบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณดวงตานะคะแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้รับการรักษาไม่ได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ไปเนี่ยก็อาจจะทำให้พิการได้เลยนะคือแขนขาอาจจะพิการหรือว่าตาอาจจะบอดได้นะคะแล้วอาการของคนเป็นโรคนี้เนี่ยนะเริ่มแรกมันจะเหมือนอาการของโรคผิวหนังก่อนคือสีผิวจะเริ่มไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะเริ่มมีอาการแปลกๆเช่นมีอาการชาเริ่มแบบหยิกแล้วไม่รู้สึกไม่เจ็บขนอาจจะร่วงบ้างเหงื่ออาจจะไม่ออกบ้างนะคะซึ่งความร้ายแรงของโรคนี้เนี่ยนะคือมันเป็นโรคติดต่อค่ะติดต่อผ่านทางละอองฝอยผ่านทางจมูกผ่านทางปากอะไรอย่างนี้นะต้องบอกว่าทุกวันนี้เรารักษาโรคเรื้อนกันได้ง่ายมากเราสามารถใช้ยาปฏิชีวนะรักษาได้อะไรได้เพราะว่าทุกวันนี้เราฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้แล้วเนาะแต่ถ้าย้อนไปในเวลาสมัยก่อนเนี่ยนะคะโรคเรื้อนถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงเพราะว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ได้แปลว่าเป็นแล้วมันก็คือนำไปสู่การพิการใช่ไหมแล้วระหว่างทางมันก็มีรอยโรคให้เห็นอะไรให้เห็นมันก็จะเป็นโรคที่คนรังเกียจการรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้ไม่อยากอะไรไม่ต้องย้อนไปถึงสมัยของบอลวินที่4อะค่ะเอาแค่ในประเทศไทยเราเองย้อนกลับไปสักประมาณ100 กว่าปีหรือรุ่น
แบบเจเนอเรชันทวดเราอะไรอย่างเงี้ยโรคเรื้อนก็ยังเป็นโรคที่คนรังเกียจอยู่ถึงขนาดที่ว่าเวลาใครก็ตามที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยนะเขาต้องให้ออกไปอยู่นอกสังคมเลยคือคุณไปอยู่ในป่าในเขาไปอยู่ตรงไหนอย่างในไทยเราก็จะเห็นแบบพวกนิคมโรคเรื้อนที่ยังมีอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะว่าคุณเป็นโรคเรื้อนคุณไปอยู่รวมกันในนิคมโรคเรื้อนไม่ต้องออกมาให้คนข้างนอกเจอไม่ต้องออกมาให้คนติดกันแล้วเขาก็อยู่อาศัยกันอยู่ในนั้นมีลูกอะไรทุกวันนี้นิคมโรคเรื้อนยังอยู่แต่คนป่วยเนี่ยอาจจะไม่เหลือแล้วนะคะเหลือแต่ลูกหลานของคนป่วยอย่างเงี้ยนี่ก็แสดงให้เห็นว่าขนาดในยุคที่แบบใหม่มากๆเนี่ยก่อนที่จะรักษาโรคเรื้อนได้คนยังรังเกียจกันขนาดนี้เลยนึกภาพบอลวินที่4ย้อนกลับไปสมัยสงครามครูเสดถ้าใครรู้ว่าบอลวินที่4เป็นโรคเรื้อนคนจะรังเกียจขนาดไหนใช่ไหมอันนี้คือพูดถึงในแง่ของโรคเท่านั้นนะทีเนี้ยถามว่าแล้วเรื่องราวของบอลวินที่4มาเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อนตั้งแต่เมื่อไหร่เขาเริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คือย้อนกลับไปสมัยเด็กๆเนี่ยนะคะบอลวินที่4ไม่ได้มีอาการอะไรที่แสดงให้เห็นเลยค่ะว่าเขาจะเป็นโรคเรื้อนจนกระทั่งวันหนึ่งเขาที่ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยนะเขาก็ไปเล่นอยู่กับเพื่อนๆผู้ชายปกติเล่นไปเล่นมาประสบอุบัติเหตุป๊อกไปโดนแขนซึ่งปกติแล้วประสบอุบัติเหตุโดนแขนขนาดนี้มันต้องเจ็บมากนะคะแต่ว่าบอลวินที่4ไม่รู้สึกอะไรเลยหมอก็เริ่มว่าทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะจับมาตรวจหน่อยแขนไม่รู้สึกนู่นนี่นั่นสังเกตว่าแขนของบอลวินที่4รวมถึงมือเนี่ยเนื้อมันน่าจะตายไปละซึ่งอาการมันเหมือนโรคเรื้อนมากเลยหมอก็เริ่มว่าใช่หรือเปล่าประเด็นก็คือหมอก็ไม่กล้าฟันธงว่าใช่เพราะว่าถ้าใช่ปุ๊บมันคือโรคที่คนรังเกียจมากแล้วคุณแบบกำลังจะเป็นกษัตริย์คุณจะเป็นโรคเรื้อนได้ยังไงในเมื่อคุณแบบว่าตอนนั้นบอลวินที่4คือเป็นรัชทายาทแล้วเป็นรัชทายาทแห่งกรุงเยรูซาเล็มทุกคนคณะแพทย์ก็แบบใครจะกล้าเป็นคนฟันนะว่าบอลวินที่4ป่วยเป็นโรคเรื้อนจริงเขาก็ต้องไปค้นข้อมูลเพิ่มไปหานู่นหานี่มาตรวจไปตรวจมาหลายรอบจนมั่นใจค่ะว่าบอลวินที่4เป็นโรคเรื้อนจริงๆทีนี้แหละปัญหาเกิดแล้วรัชทายาทป่วยเป็นโรคเรื้อนทำยังไงดีคือถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็ไล่ออกไปอยู่นอกเมืองแต่นี่รัชทายาททำอะไรไม่ได้ไงไม่เป็นไรตอนนี้อาการยังไม่ได้ออกเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปบอกใครว่าเขาเป็นโรคเรื้อนนะเพราะว่าอาการยังน้อยมากยังดูแทบไม่ออกเลยบอลวินที่4ก็ใช้ชีวิตไปตามปกติก็ค่อยๆโตขึ้นมาก็เริ่มไปทำผลงานไปออกรบสร้างผลงานนู่นนี่นั่นตำแหน่งรัชทายาทของบอลวินที่4ตอนนั้นก็เลยค่อนข้างจะแข็งแรงไม่สั่นคลอนไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าก็ไม่ได้ประกาศออกไปว่าฉันเป็นโรคเรื้อนจ้าจนกระทั่งในที่สุดนะคะบอลวินที่4ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มจริงๆค่ะถึงตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีปัญหาละเพราะว่าตัวบอลวินที่4เนี่ยอาการมันเริ่มออกหนักแล้วไงไม่ว่าจะเป็นตามผิวหนังเนี่ยก็เริ่มมีแผลให้เห็นละมันไม่ใช่แค่สีผิวไม่เท่ากันมันเริ่มเป็นแผลชัดเจนใบหน้าก็เริ่มมีแผลเริ่มมีอะไรแถมมือเท้านี่ก็ผิดรูปนะคะถึงขั้นที่ต้องเสียมือข้างนึงไปเลยสังเกตไหมถ้าใครเคยดูหนังหรือว่าถ้าใครไม่ได้ดูแค่ภาพของหน้ากากเหล็กแล้วมองลงไปที่มือเนี่ยในภาพเนี้ยจะเห็นเลยว่ามือของบอลวินที่4มีผ้าก๊อซพันอยู่แล้วมันไม่ได้มีเป็น5นิ้วแต่มันเหมือนแบบว่าเป็นมือที่กุดเหมือนโดนตัดทิ้งไปแล้วนะคะนี่แหละค่ะอาการของโรคที่ออกมาตอนที่บอลวินที่4เนี่ยเป็นกษัตริย์ไปแล้วซึ่งนับวันเนี่ยนะอาการของโรคก็ยิ่งร้ายแรงขึ้นรักษาก็ไม่หายอาการก็ยิ่งชัดขึ้นจนสุดท้ายบอลวินที่4ทำอะไรไม่ได้นะคะก็เลยจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากเหล็กเนี่ยปิดบังรอยโรคเอาไว้แบบที่เราเห็นนี่แหละทีเนี้ยคำถามคือทำไมจะต้องปิดบังโรคขนาดนั้นโอเคแหละมันก็เป็นโรคที่น่ากลัวเป็นโรคที่สังคมรังเกียจแบบที่วิวว่าแต่คุณเป็นกษัตริย์นะคุณมีอำนาจขนาดนั้นก็แค่กักโรคเอาคนไว้ห่างๆตัวก็น่าจะโอเคไม่ใช่หรอประเด็นก็คือในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของโรคและโรคติดต่ออย่างเดียวค่ะแต่ว่าด้วยความที่คนสมัยก่อนไม่ได้เข้าใจด้านการแพทย์ขนาดนั้นพอเขาไม่รู้ว่ามันติดยังไงเขาก็รังเกียจแล้วความรังเกียจเนี่ยมันก็พัฒนากลายเป็นความกลัวแล้วความกลัวมันก็ไปผูกติดอยู่กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของศาสนานั่นเองค่ะทุกคนคือเรื่องของบอลวินที่4เนี่ยมันเกิดในสมัยยุคกลางแล้วอย่าลืมว่ายุคกลางเนี่ยมันเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ได้แบบว่าเฟื่องฟูอะไรขนาดนั้นคนไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไรทุกอย่างผูกติดอยู่กับศาสนาเป็นตัวชี้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิดซึ่งในช่วงยุคกลางเนี่ยมันเป็นช่วงที่สุขอนามัยต่างๆไม่ดีอยู่แล้วโรคระบาดอะไรก็มีเยอะอยู่แล้วแต่โรคบางโรคเนี่ยมันก็ไม่ได้แสดงอาการชัดเจนยกเว้นโรคเรื้อนนี่แหละที่อาการมันชัดเจนมากคือมันแบบขึ้นมาทั้งตามตัวทั้งตามอะไรหลายคนก็คือลามขึ้นหน้าขึ้นตาแล้ววิทยาศาสตร์ก็ให้คำตอบเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นโรคอะไรกันแน่ดังนั้นสิ่งที่ตามมาเนี่ยนะคะก็คือเขาก็ต้องใช้ความรู้ชุดอื่นมาพยายามอธิบายว่าคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยมันคือเป็นอะไรเกิดจากอะไรแหล่งความรู้ในยุคนั้นสมัยนั้นแน่นอนว่าก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แพทย์แต่คือนักบวชในศาสนาค่ะแล้วถามว่านักบวชจะไปอธิบายอะไรได้ถ้าไม่อธิบายด้วยคำตอบเชิงศาสนาดังนั้นนักบวชในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็ฟันธงไปเลยค่ะบอกว่าคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยนะจะต้องเป็นคำสาปจากพระเจ้าแน่ๆเพราะว่าในพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับพันธสัญญาเดิมเนี่ยมีอ้างถึงโรคผิวหนังชนิดหนึ่งบอกว่าเนี่ยเป็นโรคผิว
ผิวหนังชนิดร้ายแรงจะทำให้เสียโฉมแล้วก็เป็นโรคผิวหนังชนิดที่สามารถติดต่อกันได้ด้วยดูเหมือนโรคเรื้อนไหมเหมือนมากนะคะแต่ในนั้นไม่ได้เขียนไว้แค่นั้นเขายังเขียนต่ออีกบอกว่าคนที่เป็นโรคแบบนี้คือพวกที่ไม่บริสุทธิ์เป็นพวกคนบาปโดยเฉพาะพวกที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศมีตัณหาอย่างรุนแรงดังนั้นพระเจ้าก็เลยสาปก็เลยลงโทษให้คนเหล่านี้จะต้องเจอกับความทุกข์เจอกับโรคที่ทรมานแล้วก็รักษาไม่หายนะคะซึ่งโอเคแหละถึงโรคนี้มันจะครอบคลุมอาการของโรคผิวหนังเป็น10โรคเลยนะคือมันพูดกว้างๆแบบกว้างมากๆอะแต่ว่าโรคอื่นๆอาการมันไม่ได้ชัดไงโรคที่อาการชัดที่สุดมันดันเป็นโรคเรื้อนดังนั้นคนก็ตีความกันเลยค่ะบอกว่าโอ้โหโรคที่ในพระคัมภีร์พูดถึงเนี่ยต้องเป็นโรคเรื้อนแน่ๆแปลว่านอกจากจะโดนสังคมรังเกียจว่ามันเป็นโรคติดต่อแล้วเนี่ยคนยังรังเกียจซ้ำเข้าไปอีกเพราะว่าเรื่องศาสนานะคะสำหรับสมัยยุคกลางเนี่ยนะใครที่ป่วยเป็นโรคเรื้อนก็คือต้องถูกขับไล่ออกจากชุมชนออกจากสังคมห้ามเข้าศาสนสถานคุณต้องแยกไปอยู่ตามถ้ำหรือว่าไปอยู่ที่ห่างไกลผู้คนแล้วสมมติว่าคุณจะไปที่ไหนเนี่ยนะไปเฉยๆเงียบๆไม่ได้คุณต้องตีระฆังเป็นสัญญาณก้อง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 นำไปคนที่อยู่แถวนั้นที่เป็นคนปกติเนี่ยจะได้รู้ว่าเหล่าคนบาปเหล่าคนไร้ศีลธรรมที่มีโรคและเป็นโรคติดต่อเนี่ยกำลังจะเดินผ่านมาทางนี้แล้วเดี๋ยวจะเอามาติดชั้นเขาจะได้หลีกหนีกันไปนะคะและถ้าคุณอยากจะกลับเข้าสังคมนี่นะโอ้โหเรื่องนี้ยากต้องได้รับการประกาศจากศาสนาว่าคุณกลับมาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วไม่มีมลทินแล้วคุณผ่านการชำระล้างจากศาสนาเรียบร้อยแล้วถือว่าพระเจ้าเนี่ยให้อภัยคุณถึงสามารถกลับเข้ามาอยู่ในสังคมได้เหมือนเดิมนะคะแล้วคิดดูว่าบอลวินที่4เป็นใครเป็นกษัตริย์และเป็นกษัตริย์แห่งกรุงเยรูซาเล็มถ้าเรื่องหลุดออกไปว่ากษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคที่พระเจ้าสาปเรื่องมันจะร้ายแรงแค่ไหนราชบัลลังก์จะยังอยู่ได้ไหมคือเอาแค่คุณเป็นกษัตริย์หรือเป็นรัชทายาทที่ป่วยโรคปกติแบบร่างกายไม่แข็งแรงปกติคนก็จ้องจะเลื่อยหาบัลลังก์อยู่แล้วนะนี่ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายเป็นโรคร้ายแรงเป็นโรคที่พระเจ้าสาปดังนั้นเรื่องราวอาการป่วยของบอลวินที่4เนี่ยต่อให้มันจะชัดแค่ไหนคนก็ต้องเหยียบเอาไว้ให้มิดปกปิดเอาไว้ให้สุดใส่หน้ากากเหล็กเอาไว้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะช่วงที่บอลวินที่4กำลังปกครองอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาการเขาก็หนักขึ้นทุกวันนะฟังดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าโอ้โหจบและกษัตริย์คนนี้ไม่มีทางที่จะทำอะไรยิ่งใหญ่ก็คือรอวันตายไปวันๆแล้วก็จบฝังตายให้ความลับนี้ตายไปกับตัวหรือมีใครสักคนเจอแล้วก็มันเลื่อยขาเก้าอี้แต่จำได้ไหมวิวบอกไว้ว่านี่คือกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆในช่วงสงครามครูเสดบอลวินที่4ทำได้ยังไงทั้งที่อาการป่วยก็คือหนักขึ้นจนแบบมืออีกข้างก็คือจะไปแล้วอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าเขาใช้อาการป่วยของตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะก็คือแต่เดิมเนี่ยเขาก็เริ่มรู้ตัวตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นโรคเรื้อนนะตอนเป็นราชทายาทเขาก็สร้างผลงานสร้างอะไรไว้ทีนี้พอเขาป่วยหนักขึ้นเขาก็รู้แล้วแหละว่าจะไปบู๊เหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้และร่างกายฉันไม่พร้อมเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการรบแล้วมันกลายเป็นกลยุทธ์ที่กษัตริย์คนอื่นเขาไม่ทำกันนะเพราะว่าปกติกษัตริย์เขาก็ต้องใช้แบบร่างกายออกไปรบออกไปอะไรใช่ไหมในเมื่อฉันใช้ร่างกายไม่ได้งั้นฉันใช้อย่างอื่นแทนใช้กลยุทธ์ที่ไม่ต้องใช้ร่างกายไม่ว่าจะเป็นการทูตแทนที่จะไปบู๊เองเหมือนเดิมเขาก็ไปผูกสัมพันธ์กับจักรวรรดิไบแซนไทน์จากเดิมถ้าใครจำกันได้จากคลิปครูเสดเนี่ยไบแซนไทน์เขาเป็นอีกนิกายนึงคือคนละนิกายกันเลยไม่ควรจะต้องมายุ่งมาเกี่ยวบอลวินที่4นี่แหละไปดีลมาบอกว่าเฮ้ยเราสีการเราคริสเหมือนกันต่อให้เราคนละนิกายช่วยกันเถอะก็เลยจับมือกันขัดขวางมุสลิมทางเหนือส่วนพวกการรบทั้งหลายเนี่ยแทนที่จะไปบู๊ล้างฐานเหมือนเดิมเขาก็เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเป็น hit and run คือใช้วิธีกลยุทธ์แบบกิ้งก่าประมาณว่าใช้กองทัพม้าเร็วเนี่ยเข้าไปโจมตีปกติแล้วโจมตีเสร็จปุ๊บมันก็ต้องอยู่ต่อรบต่อฝั่งนั้นก็จะมีกองทัพใหญ่มาใช่ไหมฝั่งนี้ไม่รอจ้ะโจมตีเสร็จปุ๊บหนีชิ่งไปเลยหนีแล้วไอ้ที่เน้นไปโจมตีเนี่ยก็เน้นไปแบบตัดเส้นทางเสบียงตัดเส้นทางการเดินทางของศัตรูยังไม่พออีกนะในเมื่อลงไปบู๊เองไม่ได้แต่ไม่ได้แปลว่าฉันลงไปในสนามรบไม่ได้นี่บอลวินที่4นะคะก็ไปในสนามรบเองบ่อยๆค่ะไปปรากฏตัวให้ทุกคนเห็นเป็นขวัญและเป็นกำลังใจใช้จิตวิทยาเข้าช่วยแล้วยังไม่พอเขายังทำแบบสัญลักษณ์เป็นไม้กางเขนใหญ่ๆอีกเอาลงไปรบด้วยมันก็ดูเหมือนเป็นกองทัพภายใต้การนำของพระเจ้าคุ้มครองกองทัพนี้อยู่แล้วตัวบอลวินที่4เองก็เน้นไปวางกลยุทธ์มากกว่าจะลงไปบู๊เองนะคะแล้วในบรรดาวีรกรรมทั้งหลายบอลวินที่4เนี่ยนะคือมีเยอะมากแต่วีรกรรมที่คนจดจำมากที่สุดก็คือศึกที่ไปต่อสู้กับกษัตริย์ซาลาดินของฝั่งมุสลิมค่ะคือในช่วงสงครามครูเสดเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปในคลิปก่อนนะคะไปย้อนฟังอันนั้นเอาเพราะว่าละเอียดกว่านะเขาไม่ได้รบกันแป๊บเดียวเขารบกันเป็นร้อยปีแล้วรบกันหลายรอบหลายช่วงหลายยุคนะคะในช่วงที่บอลวินขึ้นปกครองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่มีคนหนึ่งเด่นมาทางฝั่งมุสลิมเลยคือซาลาดินนี่เป็นกษัตริย์ชาวเคิร์ดเพราะมุสลิมเองก็มีหลายกลุ่มเหมือนกันนะเอาว่าซาลาดินเนี่ยเป็นชาวเคิร์ดที่เก่งมากแล้วบุกตีไปหลายที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ซีเรียตอนเหนือของเมโสโปเตเมียปาเลสไตน์อียิปต์เนี่ยถ้าสมมติว่าใครไปอียิปต์กับวิวในบางทริปเนี่ยนะก็จะเห็นว่ามีพาไปป้อมของกษัตริย์ซาลาดินนี่แหละซาลาดินคนนี้นะคะป้อมซิทาเดลที่อยู่ในตารางทัวร์เนี่ยคนนี้เลยแต่ว่าสำหรับบางทริปก็ไม่มีเหมือนกันนะเพราะว่าอียิปต์ของพอยวิวออนทัวร์ก็มีหลากหลายโปรแกรมนะคะแต่ละโปรแกรมก็จะเหมาะกับคนที่มีความต้องการแตกต่างกันนะใดๆ
ก็ตามอันนี้คือการแวะขายของกลับมาต่อนะคะทีนี้ในระหว่างยุคสมัยของบอลวินที่4เนี่ยมันก็มีช่วงหนึ่งที่ซาลาดินเนี่ยพยายามจะเข้ามายึดเยรูซาเล็มคืนเขาเรียกสงครามครั้งนั้นว่ายุทธการมอนกิซาร์ดเกิดขึ้นในปี 1177 ค่ะช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันเกิดตั้งแต่ตอนบอลวินที่4อายุแบบ16แล้วตอนนั้นยังไม่ได้ป่วยหนักอะไรมากบอลวินที่4ตอนนั้นเนี่ยนะมีกองทัพขนาดที่เล็กกว่าซาลาดินมากๆคือซาลาดินตอนนั้นพกทหารมาประมาณ 26,000 คนหรือบางคนก็บอก 30,000 คนนะแล้วก็มาแบบไม่ให้บอลวินที่4รู้ตัวเลยมาถึงก็เข้ามาโจมตีปล้นสะดมบุกทำลายบริเวณชุมชนของชาวคริสต์จับคนมาเป็นเฉลยก็เยอะอะไรก็เยอะนะคะฝั่งบอลวินที่4เนี่ยกว่าจะรู้ตัวก็คือไปขนาดนั้นแล้วเตรียมทหารไม่ทันระดมคนไม่ทันได้ทหารมาแค่ประมาณแบบ350นายหรือว่าบางที่ก็บอกว่าได้มา500นายนะแต่ก็ไม่ได้ต่างตัวเลขน้อยมากแล้วก็ได้ทหารราบมาประมาณ 2-3,000 นายเท่านั้นตอนนั้นตัวบอลวินที่4เองก็ไม่ได้ดีนะคะอาการก็สุดเหมือนกันดูสภาพยังไงก็ร่อแร่ไม่น่าเอาชนะซาลาดินได้นะปรากฏว่ารอบนั้นบอลวินที่4เขาก็รู้ว่าตัวเองเอายังไงก็ไม่ชนะแน่ๆถ้ารบปกติเขาก็เลยตุกติกนิดนึงส่งคนเนี่ยปลอมตัวเป็นชาวมุสลิมเข้าไปเป็นแบบหน่วยข่าวกรองปลอมตัวเป็นมุสลิมเข้าไปเลยแล้วก็เข้าไปปล่อยข่าวในกองทัพของฝั่งซาลาดินว่าเนี่ยบอลวินที่4ป่วยหนักอยู่ลุกไม่ขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นปล่อยข่าวฝั่งนั้นก็แบบได้เวลาแล้วฉันต้องยึดเยรูซาเล็มเตรียมตัวในขณะที่เตรียมตัวอยู่ฝั่งบอลวินที่4เนี่ยส่งคนมาในทางลับนะคะที่มีแค่คนท้องถิ่นที่รู้เพราะว่าเขาคือคนที่ยึดพื้นที่อยู่นานกว่าไงแล้วก็เข้าไปโจมตีกองทัพของซาลาดินโดยที่ฝั่งนั้นเนี่ยแทบไม่รู้ตัวเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าบอลวินที่4นั่งอยู่เฉยๆนะตอนนั้นถึงจะป่วยหนักแต่ว่ายังหนุ่มอยู่ยังอายุแค่16เนี่ยก็มาบู๊ด้วยทั้งที่ตัวเองแทบจะนั่งบนหลังม้าไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความใจสู้นะคะก็สวมหน้ากากเหล็กออกไปรบออกไปอะไรจนสามารถเอาชนะกองทัพฝั่งซาลาดินได้สำเร็จค่ะแล้วก็คือว่ากันว่ารอบนั้นเนี่ยกองทัพของซาลาดินรอดกลับไปน้อยมากแค่ประมาณ 10% นะคะในขณะที่กองทัพของฝั่งครูเสดเนี่ยของฝั่งชาวคริสต์คือคนเหลือกลับไปเพียบตายไปนิดเดียวตายไป1,000 คนอะไรอย่างเงี้ยใดๆก็ตามมันทำให้วีรกรรมของบอลวินที่4แห่งเยรูซาเล็มรอบนั้นคือเกรียงไกรมากคนก็กลัวกันมาจนถึงแบบว่าตอนที่ป่วยหนักๆก็ยังแค่ไปนั่งแบบว่าไปนั่งเก๊กอยู่ในสงครามคนก็กลัวแล้วก็ยังจำฝังใจอยู่จำหน้ากากเหล็กได้แล้วก็รู้ว่านี่คือกษัตริย์ที่รบเก่งมากๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวกษัตริย์คนนั้นมีความลับอะไรอยู่มีโรคเรื้อนมีแบบว่าร่างกายข้างในพังขนาดไหนนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าบอลวินที่4ต่อให้เก่งแค่ไหนก็หนีโรคของตัวเองแล้วก็ความตายไม่พ้นนะคะหลังจากที่ไปรบสงครามครั้งนั้นอยู่มาได้แค่ 7-8 ปีเท่านั้นทุกคนโรคก็ค่อยๆกำเริบมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมสุดท้ายนะคะในปี 1185 เนี่ยบอลวินที่4เนี่ยก็สวรรคตค่ะแล้วก็ทำให้ต้องมีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมาปกครองแทนก็คือบอลวินที่5แล้วบอลวินที่5เนี่ยก็ไม่ได้แบบสู้บอลวินที่4ได้เลยแถมตัวเองก็อยู่ได้แค่ปีเดียวก็ตายอีกแล้วเหตุการณ์ที่บอลวินที่4ตายต่อด้วยบอลวินที่5ตายนี่แหละก็เลยเปิดโอกาสให้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อีกคนนึงในช่วงสงครามครูเสดได้เฉิดฉายนะคะนั่นก็คือซาลาดินที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โจมตีแบบเยรูซาเล็มจนกระทั่งยึดขึ้นมาได้เลยจนกระทั่งกลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดสงครามครูเสดครั้งที่3ที่ฝั่งครูเสดต้องพยายามมายึดเยรูซาเล็มคืนอีกครั้งหนึ่งค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวของกษัตริย์หน้ากากเหล็กแห่งเยรูซาเล็มที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะและพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงคะฟังเรื่องราวของบอลวินที่4ไปบอกเลยว่ามันนะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ฝั่งบอลวินที่4ที่มันนะฝั่งซาลาดินเองก็มันเหมือนกันถ้าสมมติว่าใครอยากฟังเรื่องกษัตริย์ซาลาดินคอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวเล่าให้ฟังบอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้กันเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ